ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยผมอยู่พวกเราทีมฟิจิตนะครับผมสำหรับครั้งนี้ครับก็มาอยู่กับโชว์แมตช์ Proxy Match อีกเช่นเคยนะครับผมรอบนี้ก็จะเป็นตัวของ Seven Gundam นะผมจากตัวของTD นะครับผม ST09 นะขออภัยครับ Starter Deck 09 นั่นเองนะครับผมจะเป็นเล่นสไตล์ผสมกับทางฝั่งของบาบาทอสสีม่วงนั่นเองฮะซึ่งเลือกไปก่อนหลังเรียบร้อยครับผมทางฝั่งของเทพยิมจะได้ฝ่ายบุกก่อนนั่นเองฮะหรือว่าทางฝั่งของวันเจวอลทางฝั่งวันเจวอลเลือกที่จะบริแกนครับแต่ทางฝั่งของเซเวียกันดั้มเนี่ยเลือกที่จะคีปไว้นะครับผมต้องมาดูกันอีกทีฮะเกมนี้จะเป็นยังไงและเริ่มเกมครับผมเข้าเทิร์นจั่วครับทางฝั่งวันเจวอลไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผ่านเทิร์นเลยครับเข้าเทิร์นทางฝั่งเซเวียกันดั้มครับ2รีซอสไม่มีอะไรเหมือนกันฮะกับเข้าเทิร์นวันเจวอล2รีซอสแต่จังหวะนี้น่าจะมีของอยู่ฮะและลายหนึ่งมาเป็นซาคุทูครับตามมาด้วยซาคุทูอีก1ใบฮะโอ้โหแต่เป็นวานิรากับตัวของซาคุทูบวก AP2 เมื่อตีนะฮะทางฝั่งซ้ายครับ3รีซอสครับลงมาเป็นตัวของฮายาคุเรนครับผมหรือฮายาคุเรนแล้วซาคุทูบวก AP2 ขวดตัดเบสไปครับวานิราขวดเข้าเลือดไป1ครั้งครับแต่เบิร์สเป็นตัวของเบสครับผมเบสสปินเนอร์ว่าครับสกิลครับผมเปิดท็อป2ใบครับ1ใบทิ้งลงหลุมครับ1ใบไว้ท็อปเด็กนั่นเองฮะทิ้งตัวของบาบาทอสเฟิร์สฟอร์มไปเลยนะฮะทางฝั่งวันเจียวอลครับราย2มาเป็นลิกดอมครับผมแล้วเหมือนจะผ่านเลยฮะแบบนี้ลำบากอยู่ฮะฝั่งซ้ายฮะโดนสแปมมารัวๆครับต้องดูครับว่ามีของมาตัดไหมฮะและเฮียผู้เล่นครับผมตีตัดตัวของซาคุทูไปฮะและลาย2มาครับผมเป็นตัวของกันดั้มบาบาทอสอะแดปครับผมวางดาเมจที่ตัวเองครับผมกับตัวของซาคุทูวานิลาและลงมาอีก1ใบครับคราวนี้เลือกวางตัวที่เจ็บอยู่แล้วครับผมกับตัวของซาคุทูระเบิดไปเลยฮะแต่คราวนี้ต้องใช้ EX Resource ไปครับแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือเปล่าฮะแล้วผ่านเทิร์นไปฮะเข้าเทิร์นทางฝั่งวันเจียวอลฮะลายมาเป็นตัวของอามูโร่ครับผมติดให้กับลิกโดมครับจับนอนครับผมแต่ว่าน่าจะไปที่เบสเลยครับแล้วคราวนี้ตามมาเป็นอักชาครับวางดาเมจไปที่เฮียคุเรนตามด้วยกันแทงฮะระเบิดพอดีเป๊ะคำนวณดาเมจมาอย่างดีครับเทพยิมฮะกับเด็กวันเจียวของเขากับเข้าเทิร์นทางฝั่งของเซเวียครับกลายเป็นว่าช้าไปถึงเทิร์นนะครับผมเนื่องจากว่าใช้เอ็กซ์รีซอสไปคิดแป๊บหนึ่งเลยนะผมเราใช้เป็นเฟทัลสไตล์ครับผมระเบิดอีกโดมไปฮะตามมาด้วยรวมตัวกันช่วยกันหวดฮะระเบิดเบสไปแล้วน่าจะผ่านเลยฮะกันแทงครับกดไปที่เบสฮะแล้วโดยเป็นโคสคอมแบทครับผมระเบิดกันแทงไปครับแต่อังชาครับกดแบบสบายๆครับทางสะดวกฮะฝั่งวันเจวอลไลน์2มาเป็นไวท์กันดั้มครับและลิงครับผมท่านชาฮะไฮมูฟวิ่งเข้าไปครับตัดไปครับชิลเหลือ2ครับกันแทงมาวางดาเมจให้ตัวของกันดั้มบาบาทอสอีกทีนึงฮะแต่ตอนแรกจะเลือกตัวที่เจ็บอยู่แต่ตอนนี้เลือกเป็นสแปมดาเมจแทนฮะ
แล้วยังไงดีฮะจังหวะนี้โดนกดดันจนเลือดเหลือ2แล้วฮะได้4มาเป็นกัชชั่นรีเบกครับผมวางดาเมจไปที่อาร์คชาฮะไม่เลือกที่วางตัวเองครับเลือกที่จะวางไปที่ตัวของบาบาทอสฮะแล้วเทรดอาร์คชาไปเลยครับผมแล้วแพราอูนกับตัวของบาบาทอสฮะทำการแลกกับไว้กันดั้มไปเลยฮะยังโอเคอยู่ครับเหลือบล็อกเกอร์1ใบครับกับกันแท้งฮะแล้วช็อตนี้ทางฝั่งวันเดียวอฮะลงเป็นซาคุทูแล้วผ่านเทิร์นเลยฮะยังไม่ผ่านตัวของบล็อกเกอร์ไปได้ฮะกับเข้าเทิร์นของทางฝั่งเซเวกันดั้มครับผมและมาแล้วครับของใหญ่ครับผมเซเวียกันดั้มพร้อมลิงก์อาร์สลันครับสกิลครับเมื่อลิงก์ครับผมวางดาเมจใส่ทุกตัวครับ2ดาเมจครับที่มี AP 5 หรือต่ำกว่านั่นเองฮะรวมถึงของเราด้วยครับผมตัวของกาชันลิเบกก็โดนไปด้วยฮะแล้วตัวกาชันตีเข้าไปก่อนนะตามด้วยเซเวียขวดเข้าไปครับชิลเหลือ4เท่านั้นฮะเข้าเทิร์นทางฝั่งวันเดียวครับจั่วมามือเหลือ2ใบนะฮะในช่วงเลดเกมแบบนี้รอดไปลำบากอยู่ฮะยังไงดีฮะจังหวะนี้แล้วผ่านเลยฮะกับเข้าเทิร์นจังหวะนี้ทางสะดวกครับขวดเข้าได้เต็มๆครับอาชันรีเบกขวดแบบไม่รีรอฮะตามด้วยเซเวียครับผมชิวเหลือ2เท่ากันแล้วฮะและลาย2มาครับเกียร์คุเซนครับวานิลาครับผมวานิลา4-3แล้วสเตตค่อนข้างที่โอเคตามด้วยบล็อกเกอร์ครับผมซึ่งจังหวะนี้ไม่ต้องวางดาเมจนะฮะเนื่องจากว่าอีกฝั่งเนี่ยไม่มียูนิตอยู่บนสนามฮะแบบนี้ทั้งฝั่งวันเยวอลำบากฮะแล้วลงมาเป็น RX78 ครับตัวตามด้วย RX78 ตัวที่2ครับผมและริงกับมูโนเลยฮะและแน่นอนครับผมกัชชั่นนอนไปฮะบล็อกเกอร์ฮะแต่จังหวะนี้ขวดได้ตัวเดียวฮะถ้าตัดอีกฝั่งไปได้1ตัวเนี่ยจังหวะนี้ต้องลุ้นว่าชิวต้องเป็นเบสนะถึงจะรอดครับสำหรับชิวสุดท้ายตีตัดบล็อกเกอร์ไปฮะเทคมา3ดาเมจฮะและจบเทิร์นนะผมรีแพร์2ครับเหมือนโดนแค่1ดาเมจเท่านั้นนะยังเหลือ HP อยู่4นะทางฝั่งของ i78 ตัวที่มันตีไปครับเข้าเทิร์นฮะทางฝั่งซ้ายครับผมจังหวะนี้มีโอกาสที่จะปิดได้ครับกัชชั่นขวดเข้าไปที่เบสครับผมไม่มีอะไรฮะตามด้วยตัวของเซเว่นกันดั้มครับผมขวดไปที่ตัวของ RX78 ครับแต่ว่ามีบีชนะครับผมก็ยังเข้าเลือดอยู่ครับเข้าไปครับไลฟ์เหลือ0เป็นที่เรียบร้อยครับผมไม่มีเบิร์สครับและเรียบร้อยครับตีปิดกันไปครับจบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคครับก็จบกันไปที่ร้อยสำหรับ proxy match ที่ผ่านมานะครับผมก็สำหรับคอนเซปต์เด็กที่จัดมาในรอบนี้นะครับผมถึงแม้ว่าจะเน้นไปที่เซเว่นกันดั้มนะผมแต่ว่าก็ไม่ได้เน้นไปที่ซาร์ฟแต่อย่างใดนะครับก็จะมีตัวของอัสลันซาร่านะครับที่ใส่มาเต็มแน่นอนอยู่แล้วเพื่อเล่นกันนะครับผมแต่ว่าก็จะมีทั้งตัวของเอจิสนะครับผมที่ใส่มาเผื่อว่าเจอกับตัวเลเวลสูงนะผมแล้วเราต้องการที่จะวางดาเมจนั่นเองนะครับผมและตัวของAegis MA Mode นะครับผมที่สามารถที่จะบีด3ช่วงต้นเกมได้นั่นเองฮะซึ่งเด็กนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใส่ตัวของ Level 2 Cost 1นะครับผมแต่ว่าช่วงต้นเกมเนี่ยก็ไม่ค่อยขาดสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็จะใส่มาเป็นเน้นคอมมานด์นะผมอย่างClose Combat ขออภัยนะครับผมแล้วก็มีตัวของ Giant Killing ติดมา1ใบนะครับแต่ว่าในกรณีที่เจอกับบล็อกเกอร์หรือเจอกับวิงที่ยังไม่ได้แพ้นะครับผมตัวของ Giant Killing ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะแรงอยู่พอสมควรนะครับสามารถติดไว้ได้ครับ
ซึ่งก็จะเน้นต้นเกมเนี่ยเป็นสีม่วงซะเยอะนะครับผมซึ่งบาบาทอสเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์อันนี้แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแวลิสที่จะมาเนี่ยจะส่งผลทำให้เด็กนี้เล่นไม่ได้ก่อนมาถึงจริงๆหรือเปล่านะครับผมส่วนในช่วงเด็กเลดเกมเนี่ยนอกจากเซเวกันดั้มเราก็จะมีในส่วนของโพวินเดสกันดั้มนะครับผมซึ่งนี้ผมใส่เป็นราอูดเข้ามานะครับก็เรียกได้ว่าหวังผลในการช่วยวางดาเมจในระดับหนึ่งนะครับผมก็เป็นเด็กที่แอบยิงแอบอะไรครับแต่ว่าก็ในช่วงเลดเกมก็ถือว่าแข็งในระดับหนึ่งครับแต่ว่าช่วงกลางเกมต้องพยายามที่จะพยุงไปให้ได้นั่นเองนะครับแล้วก็อาจจะแพ้กับเด็กที่มี AP สูงมี power สูงอะไรอย่างนี้ตัวของเซอร์เฟกันดั้มก็อาจจะบอดไปนะผมแต่ในเมตาที่เป็นแอคโครแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียวนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะผม